สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูง่ายๆกันอีกแล้วสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะก็คือเมนูนะคะน้ำพริกมะเขือยาวนะคะเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักคนทานคีโตรวมถึงนะคะคนที่ทานอาหารคลีนทุกคนนะคะเป็นเมนูที่ใช้หม้อทอดนะคะวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะเราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยจ้าขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเอาทุกอย่างเข้าหม้อทอดกันนะคะโดยไฟนะคะที่ตั้งนะคะเราจะใช้อยู่ที่200องศาเป็นเวลา10นาทีค่ะแตนออกมาแล้วนะคะลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะไปทำในขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะใช้พริกนะคะ10เม็ดตามด้วยนะคะในส่วนของกระเทียมที่เราไปใส่หม้อทอดไว้และนะคะหอมแดงที่ใส่หม้อทอดค่ะตำทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะหลังจากนั้นเราใช้นะคะในส่วนของกะปิกีโตลงไปนะคะใส่ลงไปเลยค่ะตำนะคะหลังจากนั้นนะคะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนิดหน่อยค่ะปอกเปลือกนะคะเอาแดดด้านในของมะเขือยาวออกมานะคะใส่ลงในครกอีกครั้งหนึ่งนะคะตำส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใส่น้ำปลาคีโตเพิ่มนิดหน่อยค่ะหลังจากนั้นนะคะตามด้วยค่ะน้ำมะนาวนะคะใส่ลงไปนะคะใครไม่ใส่ได้ค่ะหลังจากนั้นนะคะลองชิมนะคะตามชอบเลยค่ะเป็นเมนูที่สามารถกินกับไข่ต้มได้นะคะเพื่อช่วยนะคะในการลดน้ำหนักตัวลดความอ้วนกันนะคะสำหรับคนทานอาหารคีโตหรืออาหารคลีนทุกคนเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ